ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำตกหมูนะครับวันนี้ผมจะใส่ตับไปด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นหมูย่างนะพี่น้องนะนี่หมูย่างนะเราจะมีนะครับมีรสดีกับรสดีแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนนะครับแต่ผมเล็กๆคือกินแค่ในบ้านเพราะเราจะใส่เยอะไม่ได้นะครับแล้วก็นำไปย่างพอให้มันสุกนะครับจากนั้นก็เราจะมาทำน้ำตกเราจะเรียกน้ำตกหมูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาทำกันนะครับในวันเยอะอะพี่น้องเอ้ยร้องเพลงด่าอยู่เนี่ยทั้งวันนี่หั่นนี่ก่อนครับพี่น้องหั่นก่อนลาบหมูก็ไม่แตกต่างกับไอ้ก้อยไอ้น้ำตกหมูก็ไม่แตกต่างกับไอ้ลาบหรอกครับเพราะว่ามันก็ใส่เดียวกันนั่นแหละครับโอ้น้ำตกหมูมันย่างสุกไปหรือเปล่าผมเนี่ยนะจริงแชทกับพอแล้วแชทโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็มีพริกบอกด้วยพริกตามใส่พริกป่นด้วยนะครับพริกป่นก็คนแซ่บมันซึมซาบคนในนะบางคนก็ไม่ชอบแบบหมักก็ใช้น้ำเวลาปรุงอ่ะหนักๆหน่อยมันก็แซ่บขึ้นนะครับพี่น้องมันไม่จะเป็นทำไมหมักโดนถึงนั่นหรอกมันแล้วแต่แซ่บแต่นี่คือเราคล้ายคอหมูย่างอ่ะพี่น้องเนี่ยคล้ายกันพี่น้องเนาะจากนั้นเดี๋ยวเราไปตั้งกันต้มร้อนก่อนนะครับต้มร้อนก่อนนะครับมันจะเป็นต้มน้ำซุปน้ำใสก็ได้นะพี่น้องนะไม่ยากเพราะว่าแค่เอามันลงให้มันร้อนนะครับก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราคือน้ำตกอ่ะสุกมากมันก็แข็งไปหมูมันจะแข็งนะพี่น้องเนาะพอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่เลยพี่น้องทุกครั้งใส่เกลือก่อนเด้อทุกครั้งใส่เกลือหน่อยหน่อยหนึ่งว่าพวกลาบก้อยซอยแซ่เนี่ยมันชอบมีเกลือหน่อยมันจะแซ่บร้อนเดือดครับพี่น้องนะผมล้างจานล้างร้อนเลยเปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือยังบอกผมสักครั้งสักคำได้ไหมวันวนคืนมาภาพแปลเปลี่ยนไปเปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือเปล่าคืนวันพันผ่านทรมานเหลือเกินบอกความห่างเหินและความเงียบเหงาน้ำเยอะไปนิดนึงใส่ข้าวคั่วไปก็จะพอดีพี่น้องแต่เครื่องมันหมักแล้วนะมันชิมได้น้ำเนี่ยมันเพราะว่ามันหมักรสดีแล้วก็หมักน้ำตาลปิ๊บแล้วก็พริกนะชิมดูเลยก็ได้ไม่เป็นไรโอ้โหสุดยอดเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปปรุงกันดีกว่านะครับครับลองปรุงกันเลยนะครับจากนั้นใส่พริกนะครับรสชาติหน่อยนิดนึงพริกนะพริกรสชาติหน่อยนิดนึงนะครับใส่พริกแล้วก็ยายชูใส่มากแซ่บมากยายชูน้ำตาลนิดหน่อยแก้เลี่ยนครับแล้วก็ข้าวคั่ว
ก็น้ำปลานี่ไม่หลายชึบแล้วก็หน่อยหนึ่งหน่อยนะหน่อยเดียวอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะแซ่บเกินไปพี่น้องแล้วก็เครื่องดูลงไปนะหอมกระเทียมไปเลยพี่น้องแค่นี้ก็แซ่บแล้วนี่หอมลุ่มเลยพี่น้องหอมครอบครัวอย่างนี้แล้วอีหลาเสน่ห์นะพี่ชิมอ่ะยอดยังไม่เสร็จเลยพี่น้องมะนาวหน่อยแต่แซ่บแล้วแต่พวกนี้ต้องมีมะนาวแซ่บแล้วก็แซ่บเลยพี่น้องแต่ว่าต้องมีมะนาวน้ำตกเนี่ยมันไม่แตกต่างกับลาบแต่พี่น้องมันก็พอๆกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าการปรุงมันต่างกันการทำมันต่างกันไม่ใช่การปรุงมันต่างกันไม่ต่างกันมันเหมือนกันแหละแต่มันชิ้นเล็กชิ้นใหญ่บางทีเราเรียกแบบต่างกันชิมก่อนขาดเปรี้ยวหรือว่าพอดีโอ้เยี่ยมผมอยากใส่มะนาวอีกหน่อยเพราะว่ามะนาวมันหอมดีมะนาวมันหอมดีนะพี่น้องใส่แล้วอร่อยยกย่องจริงๆสงสัยเป็นมะนาวแป้นกินแล้วตะแหลนจริงๆโอ้หมั่วละบ่าวโคราชเป็นคนทำอะไรชอบทำกินทำแล้วทุกสิ่งต้องอร่อยโอ้ยขอสักสองโอ้มะนาวมันหอมดีมะนาวมันสดอ่ะเนี่ยสดๆเลยมันหอมเปียกมันนะไม่เกรงใจกินเปียกที่โชว์เลยเนาะโอ้ยหิวแล้วทำแล้วก็หิวโอ้ยมันอร่อยจริงๆนะพี่น้องหอมมะนาวอีกแล้วขอชิมสักหน่อยนะโอ้เวลกูดจากนั้นพี่น้องเอ๋ยต้องตักใส่จานเสียเลยนะพี่น้องจะทำอะไรต้องทำเป็นคันลองแม่เมียจะต้องหาแต่งถ้าไม่แต่งเขานะพี่น้องชาวบ้านเขาจะไม่ยกย่องพวกเราหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้และจะของดีหรือเปล่าแรงถึงว่าจังซุนจังซีแซ่บอีหลีเธอพี่น้องไอเรื่องเพลงที่ผมร้องอย่าไปยกย่องมันเลยเพราะผมร้องให้อาหารมันอร่อยนี่ผมจึงค่อยๆบรรจงว้าดูคนหลานลองเพลงดิเกสันมั่วชิบหายเลยนะพี่น้องเนาะนี่เสร็จแล้วครับน้ำตกหมูสูตรบ่าวโคราชโอเคนะครับขอบคุณครับชมคลิปสวัสดีครับสุดยอดอร่อยเลยครับแซ่บเวอร์